สวัสดีครับผมคิมุกบัตชาแนลนะครับวันนี้มาส่องดูรถบัสเมืองยะลานะครับเดี๋ยวเราก็จะตามไปชมใกล้ๆกันดูนะครับตอนนี้เราก็มาอยู่ใกล้ๆรถของลุงจำลองกันแล้วนะครับเดี๋ยวเดินดูรอบๆรถกันตรงนี้จะเป็นเครื่องสแกนเนียร์ K1 นะครับหลายตัวได้สีไดเทอย่างสวยเลยนะครับด้านในมีส้นลำโพงซูมดูเต็มๆกันคันนี้จะเป็นทรงอีโร9นะครับสแกนเนียร์เมืองยะลารุ่งจำลองตัวจำลองสุขสวัสดิ์ทรงนี้น่าจะมีคันเดียวในภาคใต้นะครับอีโร9นะครับทรงนี้ก็เรียกกันเดี๋ยวเดินไปดูหน้ารถกันสักนิดนะครับนี่นะครับด้านหน้ารถก็จะมีแก็บลำโพงด้วยนะจะมีแก็บบนด้วยนะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้ช่องผมด้วยนะครับขอบคุณครับ